ไปสยามพารากอนค่ะไปสยามพารากอนค่ะเชิญขึ้นเลยครับเชิญขึ้นเลยครับมิเตอร์ราคาเริ่มต้นกี่บาทคะมิเตอร์ราคาเริ่มต้นกี่บาทคะเริ่มที่35บาทครับเริ่มที่35บาทครับจากนี่ไปไกลไหมคะจากนี่ไปไกลไหมคะประมาณ20นาทีครับถ้ารถไม่ติดประมาณ20นาทีครับถ้ารถไม่ติดถึงแล้วครับ75บาทครับถึงแล้วครับ75บาทครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปสนามบินสุวรรณภูมิครับไปสนามบินสุวรรณภูมิครับขึ้นทางด่วนไหมครับเร็วกว่าเยอะขึ้นทางด่วนไหมครับเร็วกว่าเยอะค่าทางด่วนเท่าไหร่ครับค่าทางด่วนเท่าไหร่ครับประมาณ75บาทลูกค้าจ่ายเองนะครับประมาณ75บาทลูกค้าจ่ายเองนะครับโอเคขึ้นทางด่วนเลยครับโอเคขึ้นทางด่วนเลยครับจ่ายตอนถึงด่านทีละด่านนะครับจ่ายตอนถึงด่านทีละด่านนะครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับไปซอยสุขุมวิท31ค่ะไปซอยสุขุมวิท31ค่ะเข้าซอยเลยไหมครับ เข้าซอยเลยไหมครับ จอดปากซอยก็ได้ค่ะจอดปากซอยก็ได้ค่ะปากซอยรถเยอะ ขอจอดเลยป้ายรถเมล์นิดนึงนะครับ ปากซอยรถเยอะ ขอจอดเลยป้ายรถเมล์นิดนึงนะครับ ได้ค่ะตรงไหนก็ได้ที่จอดสะดวกได้ค่ะตรงไหนก็ได้ที่จอดสะดวก ซอยนี้รถวิ่งทางเดียวด้วยครับ ซอยนี้รถวิ่งทางเดียวด้วยครับ อ๋อเพราะแบบนี้นี่เองขอบคุณค่ะอ๋อเพราะแบบนี้นี่เองขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผมคนขับกราฟลูกค้าอยู่ตรงไหนครับสวัสดีครับผมคนขับกราฟลูกค้าอยู่ตรงไหนครับอยู่หน้าร้านกาแฟสีเขียวค่ะอยู่หน้าร้านกาแฟสีเขียวค่ะ หมุดปักอยู่ฝั่งตรงข้ามครับหมุดปักอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ขอโทษค่ะปักหมุดผิดฝั่งขอโทษค่ะปักหมุดผิดฝั่งไม่เป็นไรครับรอตรงนั้นแหละผมจะกลับรถมาหาไม่เป็นไรครับรอตรงนั้นแหละผมจะกลับรถมาหารถสีอะไรคะรถสีอะไรคะ สีขาวทะเบียนท้าย73ครับสีขาวทะเบียนท้าย73ครับเห็นแล้วค่ะขอบคุณค่ะเห็นแล้วค่ะขอบคุณค่ะวินครับไป BTS อ่อนนุชเท่าไหร่ครับวินครับไป BTS อ่อนนุชเท่าไหร่ครับ20 บาทครับ ราคาตามป้ายเลย 20 บาทครับ ราคาตามป้ายเลย มีหมวกกันน็อกไหมครับมีหมวกกันน็อกไหมครับ มีครับ ใส่ก่อนขึ้นนะครับ มีครับ ใส่ก่อนขึ้นนะครับ ช่วยขับช้าๆหน่อยนะครับช่วยขับช้าๆหน่อยนะครับ ได้ครับ จับราวท้ายไว้ให้แน่นนะครับ ได้ครับ จับราวท้ายไว้ให้แน่นนะครับ ถึงแล้วเร็วมากเลยครับถึงแล้วเร็วมากเลยครับ เวลารถติดนั่งวินเร็วกว่ารถยนต์ครับ เวลารถติดนั่งวินเร็วกว่ารถยนต์ครับ ขอโทษค่ะแท็กซี่สนามบินขึ้นตรงไหนคะขอโทษค่ะแท็กซี่สนามบินขึ้นตรงไหนคะกดบัตรคิวที่ตู้ก่อนครับแล้วไปตามช่องหมายเลขกดบัตรคิวที่ตู้ก่อนครับแล้วไปตามช่องหมายเลขมีค่าบริการเพิ่มไหมคะมีค่าบริการเพิ่มไหมคะมีค่าธรรมเนียมสนามบิน50บาทครับบวกจากมิเตอร์มีค่าธรรมเนียมสนามบิน50บาทครับบวกจากมิเตอร์จ่ายให้คนขับเลยใช่ไหมคะจ่ายให้คนขับเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับตอนถึงที่หมายครับใช่ครับตอนถึงที่หมายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รถติดมากเลย จะทันนัด6 โมงไหมครับ รถติดมากเลย จะทันนัด6 โมงไหมครับ ช่วงนี้ชั่วโมงเร่งด่วนครับ น่าจะช้า ช่วงนี้ชั่วโมงเร่งด่วนครับ น่าจะช้า ถ้ารีบขึ้น BTS ข้างหน้าดีกว่าครับ ถ้ารีบขึ้น BTS ข้างหน้าดีกว่าครับ จากตรงนี้กี่สถานีครับ จากตรงนี้กี่สถานีครับ 3 สถานีเองครับ 10 นาทีถึง 3 สถานีเองครับ 10 นาทีถึง นั้นลงตรงนี้ครับ เท่าไหร่ครับ นั้นลงตรงนี้ครับ เท่าไหร่ครับ 65 บาทครับ 65 บาทครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ถึงแล้วครับ 90 บาทครับ ถึงแล้วครับ 90 บาทครับ มีแต่แบงค์พันค่ะ มีแต่แบงค์พันค่ะ เงินทอนไม่พอครับ เงินทอนไม่พอครับ ทำยังไงดีคะ ทำยังไงดีคะ แวะเซเว่นข้างหน้าแลกแบงก์ก่อนก็ได้ครับ แวะเซเว่นข้างหน้าแลกแบงก์ก่อนก็ได้ครับ ขอโทษนะคะ ครั้งหน้าจะเตรียมแบงค์เล็ก ขอโทษนะคะ ครั้งหน้าจะเตรียมแบงค์เล็ก ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ฝนตก ค่า Grab แพงขึ้นเยอะเลยครับ ฝนตก ค่า Grab แพงขึ้นเยอะเลยครับ ช่วงฝนตกคนเรียกเยอะค่ะ ราคาเลยขึ้น ช่วงฝนตกคนเรียกเยอะค่ะ ราคาเลยขึ้น ควรทำยังไงดีครับ ควรทำยังไงดีครับ รอสัก10 นาที ฝนอาจจะหยุดตก ราคาอาจจะลงค่ะ รอสัก10 นาที ฝนอาจจะหยุดตก ราคาอาจจะลงค่ะ หรือมีทางอื่นไหมครับ หรือมีทางอื่นไหมครับ ลองกด Grab Bike ถูกกว่าแต่เปียกหน่อยนะคะ ลองกด Grab Bike ถูกกว่าแต่เปียกหน่อยนะคะ นั้นรอราคาลงดีกว่าครับ นั้นรอราคาลงดีกว่าครับ แย่แล้วค่ะ ลืมโทรศัพท์ไว้บนแท็กซี่ แย่แล้วค่ะ ลืมโทรศัพท์ไว้บนแท็กซี่ มีใบเสร็จไหมครับ มีเบอร์รถอยู่ มีใบเสร็จไหมครับ มีเบอร์รถอยู่ ไม่มีค่ะ ทำยังไงดี ไม่มีค่ะ ทำยังไงดี จำทะเบียนรถได้ไหมครับ จำทะเบียนรถได้ไหมครับ ถ่ายรูปไว้ตอนขึ้นรถค่ะ ถ่ายรูปไว้ตอนขึ้นรถค่ะ เก่งมากครับ โทรแจ้งศูนย์แท็กซี่ได้เลย เก่งมากครับ โทรแจ้งศูนย์แท็กซี่ได้เลย เจอแล้ว คนขับกำลังวนกลับมาส่งค่ะ เจอแล้ว คนขับกำลังวนกลับมาส่งค่ะ คนขับใจดีก็มีเยอะครับ คนขับใจดีก็มีเยอะครับ